อนที่181เชอร์อันเซินเว่ยกับไปฉาเป็นสามีภรรยากันหลายปีพวกเขาร่วมเตียงต่างฝันคาดเดาอยู่ตลอดเวลาว่าอีกฝ่ายเป็นใครกันแน่ในช่วงเวลาหลายปีนั้นเซินเว่ยเตือนตัวเองว่าอย่ามาเกิดความเวทนาสงสารทั้งสองให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่งไปฉาเลือกชื่อเจอชวนจากชื่ออันเพลิดเพริ้งมากมายพวกเขาจัดงานเลี้ยงสุราตามประเพณียามสบตากันไม่มีไอสังหารแม้แต่น้อยราวกับรักใคร่กันจริงๆเซินเว่ยเป็นบุตรที่เกิดจากอนุในอดีตเขาต้องอดทนกับความอยุติธรรมมากมายสุดท้ายก้าวออกมาเป็นดาบของตระกูลสูงศักดิ์เขาคิดว่าตัวเองคมปราบพอเพื่อพิสูจน์ความจงรักภักดีแม้แต่รัชทายาทยังกล้าสังหารแต่ว่าไม่นานก็พบว่าการทำเช่นนี้ไร้ประโยชน์โชคชะตากำหนดแล้วว่าเขาจะต้องถูกทอดทิ้งอีกครั้งผู้มีอำนาจในตระกูลสูงศักดิ์ล้วนดูแคลนเขาเป็นเพียงมดตัวหนึ่งที่ดิ้นรนอยู่อีกฝากฝั่งของแม่น้ำบางครั้งเสินเว่ยนั่งอยู่ในลานเรือนมองไปฉาหยอกล้อบุตรชายใต้ชายคายังเข้าใจผิดคิดว่าพวกเขาเป็นคู่รักที่เลิศล้ำดุจเทพเซียนเสินเว่ยจมลงสู่ภวังค์ครู่หนึ่งเพราะแววตาของไปฉาจริงใจเหลือเกินสายตานั้นจับจ้องเขาทำให้คิดว่าตัวเองเป็นบุรุษที่ไปฉาเทิดทูนมากที่สุดทว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นแสงเงาที่ว่าผ่านไปในชั่วพริบตาเซินเว่ยยอมรับความจริงข้อหนึ่งมาโดยตลอดนั่นคือเขาเป็นเพียงเศษสวะเซินเว่ยไม่อยากเป็นสุนัขไปชั่วชีวิตและไปฉาเป็นหนึ่งในพันธนาการที่ผูกมัดเขาไว้เมื่อเผชิญหน้ากับการตัดสินใจอีกครั้งเขาลังเลเพียงชั่วครู่เท่านั้นก็จบชีวิตนางเขาเป็นดาบเล่มหนึ่งสุดท้ายกลับแทงตัวเองจนเป็นแผลเวอะหวะเสินเจอชวนหน้าตาเหมือนไปฉาถึงเพียงนั้นเสินเว่ยคิดเพียงอยากจะสังหารเขาพวกเขาไม่ใช่พ่อลูกกันแต่เป็นเพียงเครื่องยืนยันความรู้สึกอันเบาบางไร้น้ำหนักเท่านั้นจุดอ่อนของเซินเว่ยอยู่ที่ดวงตาของเซินเจ๋อชวนเรื่องนี้ทำให้เซินเว่ยไม่อาจทนรับการจ้องมองของเซินเจ๋อชวนได้แต่เขากลับไม่ได้ฆ่าเซินเจ๋อชวนทิ้งจริงๆแม้ว่าจะอยากโยนเข้าไปในฝูงหมาป่านับครั้งไม่ถ้วนก็ตามทีเซินเจ๋อชวนเป็นบุตรชายเซินเว่ยกับไปฉาตัวเขามีสายโลหิตอันเย็นชาสองสายเมื่อคิดเช่นนี้เซินเว่ยก็ดื่มสุราเต็มที่อย่างสำราญใจเขาเก็บบุตรชายคนนี้ไว้จากนั้นค่อยโยนออกไปเขาไม่ได้สอนอะไรให้เซินเจ๋อชวนทั้งนั้นนับเป็นการล้างแค้นอย่างหนึ่งเป้าหมายที่เขาล้างแค้นก็คือไปฉาทั้งยังเป็นตัวเขาเองแต่ว่าเฉินหยางทำลายความเงียบถามอย่างระหว่างว่าถ้าเซินเว่ยกลายเป็นแมงป่องตั้งแต่ก่อนจงปัวแพ้สงครามเหตุใดเขาต้องเผาตัวเองตายด้วยเล่าทหารม้าเปียนซามาถึงตุนโจแล้วเขาบรรลุภารกิจติดตามอามู่ไปทางทิศตะวันออกจึงจะมีทางรอดสนเจอชวนคิดไม่ออกว่าทำไมนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาไม่เชื่อจี้เหลยในตอนแรกเขาไม่รู้จักเซินเว่ยดังนั้นจึงขบคิดไม่ออกได้แต่ว่าเดาไม่ได้เลยถ้าจวนเจี้ยนจิงอ๋องยังอยู่บางทีอาจพบเบาะแสอะไรได้บ้างเจ้ามีคนเท่าไทยเซียวชิเย่ถามไฮรึกูข้าบอกไม่ได้เพราะไฮรึกูเห็นแววตาของเซียวชิเย่พูดอย่างสิ้นหวัง800 คนมีเพียง800 คนเท่านั้น2-3 ปีแรกมีเป็นพันคนแต่ชีวิตที่ต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปเรื่อยๆยากลำบากนักกำลังจึงหดหายไปมากเจ้าเคยปล้นอาวุธของเหลยจริงเจอเสินเจอชวนพูดแต่กลับส่งคืนกลับมาไหหรือกูถูกสายตาของเหล่าองครักษ์ใกล้ชิดจับจ้องยกมือขึ้นช้าๆพูดเหมือนคนไม่รู้อิโหนอิเหน่ข้าไม่มีดินแดนของตัวเองอาศัยอยู่ในตรอกเล็กๆในตุนโจ
อาวุธยุทโธภัณฑ์พวกนี้หนักเกินไปข้าไม่มีปัญญาเก็บซ่อนพวกเรามีคนอยู่เพียง800 คนกูจินคิดในใจตอนพวกเจ้า800 คนปล้นอาวุธหาได้คิดเช่นนี้ไหมบรรดาข้าเคยบอกว่าให้ลูกกูพูดอย่างจริงจังของต้องส่งคืนสู่เจ้าของอาวุธพวกนั้นไม่ใช่ของข้าเซลชื่อเย่เปิดโปงคำพูดของไฮรือกูอย่างไม่ไหวหน้าไม่สู้เอ่ยว่าของที่ใช้ไม่เป็นต้องส่งคืนสู่เจ้าของไฮรือกูทำหน้ายอมรับว่าก็ตามนั้นแหละเหยียนเหอรูให้อะไรเจ้าถึงได้ยอมถวายชีวิตให้เขาเช่นนี้พอเซินเจอชวนเอียงคอเซียวเย่ก็เริ่มรู้ว่าเขาเริ่มเจรจาต่อรองแล้วไฮรือกูตอบอย่างจริงใจเขามีรูปโฉมงดงามสนเจอชวนพบว่าแมงป่องเปียนซาตัวนี้แท้จริงแล้วสื่อแซงเก่งที่เดียวเขาดูเหมือนคนที่หลอกง่ายมากแต่อันที่จริงกลับมีความเจ้าเล่ห์อยู่สนเจอชวนถามและเจ้าติดตามข้าต้องการสิ่งใดทำมั่นสัญญาบางอย่างหายหรือกูตอบข้าเคยได้รับบุญคุณจากปายชานั้นจึงยินดีเชื่อเจ้าด้วยเหตุนี้ข้าให้โอกาสเจ้าอีกครั้งสนเจอชวนชูนิ้วชี้ขึ้นพูดด้วยน้ำเสียงที่เรียกได้อ่อนโยนหายหรือกูเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบตามตรงข้าต้องการดินแดนผืนหนึ่งที่เป็นของคนอย่างข้าเจ้าจะเอาสิ่งใดมาแลกเปลี่ยนสนเจอชวนถามอย่างเชื่องช้าข้าไม่ขาดแคลนกำลังคนแค่800 คนของเจ้าพวกเราเป็นคนที่บรรดาเจ้าปกป้องไว้ให้รู้กูพูดเจ้าจะเห็นพวกเราเป็นทหารฝีมือดีก็ได้ไปฉาก็ส่วนไปฉาเสินเจ้าพวนพูดข้าไม่เคยสร้างบุญคุณใดๆให้กับพวกเจ้าพวกเรามีความผูกพันกันอยู่นี่นาให้รู้กูพูดพลางชู2 มือขึ้นพูดกับเซลชื่อเย่อย่างจริงจังข้าหมายถึงความรู้สึกซาบซึ้งใจเจ้าเป็นบุตรชายของไปฉาด้วยเหตุนี้ข้าจึงยินดีรับใช้เจ้าถ้าหากข้าเป็นเหยียนเหอรูสันเจอชวนเสียดสีข้าคงจะเชื่อเหอรูกูอาศัยความช่วยเหลือของเหยียนเหอรูรับมือกับเหลยจริงเจอในตุนโจเหตุผลที่เขามีชีวิตรอดอยู่ได้เพราะเฉลียวฉลาดพอคนฉลาดน้อยคนที่เห็นแก่ไมตรีในการก่อนพวกเขารู้จักแยกแยะหนักเบาถ้าครั้งนี้ตุนโจไม่ตกอยู่ในมือของเสินเจอชวนหายรือกูคงไม่มีทางคิดถึงไปฉาแน่ตอนอยู่บนหอฟู่เซียงติ่งคนที่เขาคิดจะปกป้องคือเหยียนเหอโรเซียวจะแยกพูดแฝงความหมายภรรยาฉลาดยิ่งให้รูปกูได้แต่เปลี่ยนกลยุทธ์เจ้าสังหารเลยจริงเจอทำลายแผนการในจงปัวของอามู่เขาไม่มีทางละทิ้งจงปัวไปง่ายๆอีกไม่นานทหารม้าจะมารวมตัวกันนอกเมืองตวนโจเจ้าต้องสร้างกำแพงเมืองขึ้นที่นี่โดยเร็วที่สุดว่าตุนโจไม่มีทหารรักษาการเจ้าทำได้เพียงแบ่งทหารรักษาการฉือโจออกส่วนหนึ่งออกมาแต่ฉือโจก็เผชิญหน้ากับการคุกคามของฉีตูอยู่ดังนั้นเจ้ากำลังขาดคนเจ้าขาดแคลนกำลังถ้าขาดแคลนกำลังจริงๆนั่นแหละแต่ข้าไม่ขาดแคลนเงินเสินเจอชวนพูดคนของข้าจะปักหลักอยู่ในตุนโจจัดระบบระเบียบใหม่จากนั้นก่อตั้งกองทหารรักษาการขึ้นอย่างรวดเร็วทหารทั่วไปจะต้านทานทหารฝีมือดีเปลี่ยนสาได้งันหรือหายเลิกกูพูดบางทีสามีของเจ้าอาจเข้าใจดียิ่งกว่าดวงตาเซลชื่อเย่พรันศาสตร์ประกายจางๆแต่เขาพูดต่ออย่างเป็นธรรมชาติหาเซินนำทหารเปียนซาฝีมือดีทำศึกอยู่ในสมรภูมิทางเหนือกองกำลังทางใต้ต้องรับมือกับสีจูอินอามู่ไม่มีทหารฝีมือดีเหลือพอที่จะส่งเข้ามาในจงปัวนั่นเป็นเพียงกลกบดากรนตบตาไหรุกูพูดอย่างมั่นใจศึกทางใต้ไม่ง่ายหอประตูเทียนเฟยกับดานสัวเทียนล้อมฉีตรงไว้อย่างแน่นหนาสีจุยอินที่อยู่เปียนจินสามารถนำกำลังทหาร120,000ออกมาต่อสู้กับทหารม้าเปียนสาได้ก็เพียงสีจุยอินไม่ออกจากเปียนจินทหารม้าก็มีทางทำลายปราการของสีจุยอินได้
อามู่ดึงแนวรบออกไปยืดยาวถึงเพียงนั้นก็แค่อยากสร้างความสับสนให้ฐานม้าลีเป่ยเท่านั้นเป้าหมายของเขาคือจงปัวไม่ผิดเซียวชื่อเย่คาดเดาเช่นนี้เหมือนกันอามู่ก่อตั้งกองกำลังแมงป่องแต่กลับซ่อนแมงป่องเหล่านี้ไว้ที่นี่ไม่ได้ส่งเข้าไปในสมรภูมิทางเหนือทันทีนั่นก็เพราะต้องการจู่โจมกระทันหันเลยจึงเจอเข้ามาในตุนโจหมายยึดครองที่นี่อย่างเงียบๆก็เพื่อให้ฐานม้าเปียนซาสามารถจู่โจมค่ายทหารทางใต้หลีเป่ยได้โดยเร็วที่สุดหาเซินจะถูกสับเปลี่ยนลงมาเซียวชิเย่คาดเดาเมื่อหาเซินออกจากสมรภูมิของหลีเป่ยนั่นย่อมหมายความว่ากองกำลังแมงป่องแทนที่ตำแหน่งของหาเซินแล้วทหารม้าเหล็กหลีเป่ยต้องคิดหาวิธีรับมือกับค้อนเหล็กให้ได้ก่อนถึงเวลานั้นขณะเดียวกันเซินเจ๋อชวนก็ต้องสร้างประการให้จงปัวก่อนถึงเวลานั้นหาไม่แล้วพวกเขาจะถูกชาวเปียนซาจู่โจมพร้อมกันข้าต้องการเห็นกำลัง800 คนของเจ้าก่อนออกจากตุนโจเซินเจ๋อชวนยุติการสนทนาในคืนนี้หลังจากนั้นพวกเราก็เจรจาเรื่องอื่นลมกลางคืนช่วยแผ่วเซินเจ๋อชวนหนุนอกเซียวชื่อเย่มือขวาของเขาเปลี่ยนยาแล้วเซียวชื่อเย่พันแผลอย่างพิถีพิถันทั้งยังรวบข้อมือเขาไว้ในมือก่อนนอน2 คนไม่ได้พูดคุยกันราวกับหลับไปแล้วเซลชเย่ขยี้ศีรษะด้านหลังของเสินเจ๋อชวนมองเพดานห้องขณะครุ่นคิดเรื่องต่างๆเสินเจ๋อชวนลืมตาเหยียนหัวรูอาศัยเสบียงอาหารหากำไรบนน้ำตาและโลหิตของผู้คนเสื้อกันหนาวของลิเปยครานนี้ให้เขาเป็นคนจัดหาให้เจ้าคิดจะถอนขนเขาให้เกลี้ยงเลยเหรอเซลชเย่คลายมือบีบแก้มของเสินเจ๋อชวนเสียงแผ่วเบาว่าหลันโจคิดจะถอนขนหมายถึงตักตวงผลประโยชน์หรือขูดรีดผู้อื่น สินค้าของบรรดาพ่อค้าชุดนี้สามารถขนส่งไปยังตลาดแลกเปลี่ยนในฤดูหนาว จากนั้นนำไปแลกเปลี่ยนกับเผ่าหุยเหยียนเสินเจ๋อชวนมองเซียวชื่อเย่อยู่ใกล้แค่ตรงหน้า ผ่านฤดูหนาวไปเส้นทางการค้าก็จะเปิดโดยสมบูรณ์ฉะนั้นข้าเห็นทีข้าคงได้แต่รอถึงปีหน้าค่อยแต่งให้เจ้าก็แล้วละเซียวชื่อเย่หัวเราะแบบนั้นนานเกินไปเสินเจ๋อชวนพูดเสียงเบาหลังพ้นปีใหม่ไปแล้วข้าจะไปเจรจาสู่ขอกับหลีเป่ยอ๋อง2 คนจุมพิษกันเงียบๆเสินเจ๋อชวนจมลงสู่อ้อมกอดของเซียวชื่อเย่เซียวชื่อเย่พลิกตัวก้มศีรษะให้ชนกับเขาเสินเจ๋อชวนถูกสายตาผู้นั้นโอบล้อมเขายื่นนิ้วออกไปลูบไหล่แก้มของเซียวชื่อเย่ปริศนาการพ่ายแพ้ของจงปัวเปิดเผยออกมาแล้วปัญหาสำคัญที่เสินเจ๋อชวนต้องเผชิญไม่ใช่แค่เพียงภัยคุกคามจากทหารม้าทางทิศตะวันออกแต่ยังรวมถึงเรื่องเขาจะลุกขึ้นยืนอย่างผ่าเผยภายใต้ชื่อของเซินเว่ยอย่างไรเมื่อใดที่เสินเจ๋อชวนชักธงของตัวเองขึ้นไปการพ่ายศึกของจงปัวก็จะกลายเป็นเครื่องจองจำเขาตอนอยู่ตวนโจข้าเคยคิดว่าหากวันหนึ่งข้าเติบโตเป็นผู้ใหญ่จะเปลี่ยนแส้และใช้แส้จี้ตามอาจารย์หลังจากนั้นเป็นหัวหมู่ธงเล็กในตวนโจเหมือนพี่ชายข้าปลายนิ้วของเสินเจอชวนไหลแผ่วเบายามอยู่ในอ้อมกอดเซลชเย่เขาก็เหมือนแสงจันทร์ที่ถูกกักขังไว้แต่ว่าภายหลังตอนอยู่ในวัดเจ้าจุยข้าจึงตระหนักว่าต่อให้เปลี่ยนแท้แล้วข้ายังคงเป็นบุตรชายของเซินเว่ยหวันอย่างค่ำเขามีเม็ดหน้าละไม้คล้ายไปชาร่องรอยเสินเว่ยเหมือนจะถูกบรรดาลบเลือนไปแต่พวกมันกลับซ่อนอยู่ในร่างกายแปลเปลี่ยนเป็นความคุ้มครั่งอย่างหนึ่งถ้าตอนที่เสินเจ๋อชวนคลานออกมาจากหลุมยุบฉาเสือไม่ได้พบฉีห้วยเหรียญบางทีเขาอาจจะบ้าคลั่งยิ่งกว่านี้สิ่งที่เซียนเซิงถ่ายทอดให้ไม่ใช่แค่เพียงความรู้แต่ยังรวมถึงหลันโจด้วยหลันโจแยกตัวออกจากเงามืดของเสินเว่ยนั่นเป็นตัวตนของเสินเจ๋อชวนอย่างแท้จริงตัวตนในส่วนนี้ทำให้เขายังรักษาสติสัมปชัญญะเอาไว้ได้มิได้ถูกทำลายหรือแผดเผาระหว่างต่อสู้กับฟันร้ายในหลุมยุบฉาเสือเพราะเหตุนี้เองเซียวซือเย่จึงสามารถพันธนาการเข้าไว้ได้อย่างสมบูรณ์กลายเป็นฝักดาบของเฉินเจ๋อชวน
สมัยเป็นเด็กข้าแค่อยากจะโบยบินเซียวชเย่ดีดหน้าผากสนเจอชวนใจคิดว่าฉะไหนเซียวฟางชวีจึงเป็นบิดาของข้าเขาจับพวกเราเหวี่ยงขึ้นไปกลางอากาศทั้งวันรูปร่างสูงใหญ่และแข็งแรงถึงเพียงนั้นสนเจอชวนหัวเราะพวกเขาล้วนบอกว่าข้าเหมือนท่านพ่อเซียวชื่อเย่มองสนเจอชวนตอนไปฉีตูข้าคิดว่านี่คือบทลงโทษเพราะข้าเคยกระยิมใจกับคำพูดเหล่านี้แต่ตอนอยู่ฉีตูข้าอยากจะขุดลบส่วนที่เป็นหลีเป่ยของข้าทิ้งไปข้าไม่ได้บอกใครว่าตอนนั้นข้าเกลียดคำว่าชื่ออันเพราะมันเชื่อมโยงกับคำว่าชื่อเย่พันธนาการกรงเล็บของข้าไว้ข้าดื่มสุราที่ดีที่สุดกับหลีเจี้ยนเหิงแต่กลางคืนกับนอนไม่หลับต่อให้ลืมตาอยู่ข้าก็ยังคิดถึงเทือกเขาหงเยียนเชื่ออันมาจากคำว่าเชื่อมาอันปางแปลว่าสร้างสันติบนหลังม้าชื่อเย่มาจากคำว่าชื่อเชิงเจียงเย่แปลว่าควบทะยานไปในชายแดนนั้นเป็นความเจ็บปวดที่แผดเผาทรมานในช่วงเวลาเหล่านั้นเซียวชื่อเย่ถึงขั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองควรแค้นใครเขารู้ว่าบิดากับพี่ชายไม่ผิดเลยได้แต่แค้นตัวเองสันเจ๋อชวนมองดูเซียวชื่อเย่รู้สึกว่าเขาเป็นเงาสะท้อนที่ไม่อาจจับต้องได้เซียวชื่อเย่มองดูสันเจ๋อชวนกลับรู้สึกว่าเขาเป็นของใกล้ตัวที่แค่ยื่นมือไปก็คว้ามาได้มีเพียงสนเจอชวนที่เข้าใจความเจ็บปวดของเขาสายตาเหล่านั้นบรรเทาความว้าวุ่นในแต่ละวันแต่ละคืนของเขาดังนั้นเขาคิดเพียงว่าอยากครอบครองสนเจอชวนเจ้าเป็นบุตรชายของสันเว่ยเซียวเย่พูดเสียงค่อยแต่ว่าเจ้าเป็นของข้าจบตอน